ภาคใต้นะคะที่ช่วงนี้มีความเสี่ยงสูงค่ะที่จะมีพายุในทะเลจีนใต้ตอนล่างอาจจะเคลื่อนผ่านเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งความเป็นไปได้ของเรื่องนี้จะมีมากน้อยแค่ไหนแล้วผลกระทบจะมีต่อประเทศไทยของเราอย่างไงบ้างนะคะวันนี้จะไปสอบถามกับท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านวันชัยศักดิ์อุดมชัยนะคะตอนนี้เรายังคงรอสายอยู่นะคะกำลังพยายามติดต่อกับท่านค่ะเนื่องจากว่าพยากรณ์อากาศนะคะบอกว่าช่วง30ตุลาคือวันนี้ไปจนถึง4พฤศจิกายนนะคะช่วงอาทิตย์นี้เลยบริเวณความกดอากาศสูงนะคะกำลังแรงอีกระลอกจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะตอนนี้ค่ะไปถามรายละเอียดดังกล่าวได้เลยกับท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านวันชัยศักดิ์อุดมชัยค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับท่านอธิบดีครับครับสวัสดีครับผมค่ะตอนนี้ค่ะท่านคะหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมกำลังแรงที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีโอกาสจะทวีกำลังเป็นพายุไหมคะท่านคะครับก็ต้องติดตามเพราะตำแหน่งที่อยู่เนี่ยขณะนี้มันเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับซึ่งตามฤดูกาลตามสิ่งแวดล้อมแล้วมันสามารถที่จะทวีกำลังขึ้นเป็นพายุ depression ได้ครับแต่คาดว่าเบื้องต้นในช่วงวัน2 วันนี้มันคงยังไม่ขึ้นเป็น depression นะครับแต่มันจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาทางทะเลจีนใต้ในวันที่1คาดว่าจะขึ้นไปลำยวนนะครับแล้วก็จะลงมาอ่าวไทยแล้วก็จะเข้ามาใช้ฝั่งของจังหวัดชุมพรหรือสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งก็จะเป็นช่วงที่อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็น depression ได้ในช่วงนั้นครับคือคาดว่าเราถ้าเกิดว่าจะเป็น depression นะครับเราประเมินไหมครับว่าจะทราบเมื่อไหร่ว่าจะแปรผันมาเป็นพายุ depression นะครับก็จริงๆตอนนี้เราก็ต้องตีว่ามันสามารถจะแปรได้นะครับคือเราทันทีที่มันเป็นพายุ depression เราก็จะทราบทันทีแต่ในขณะนี้เนื่องจากว่ามันยังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ต้องแจ้งว่าเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่การเตรียมพร้อมจะต้องเตรียมพร้อมในการที่จะรับความเสียหายขนาด depression ด้วยครับคือเราเตรียมพร้อมความเสียหายล่วงหน้าไว้เป็นขนาดใหญ่ไปเลยใช่ไหมครับเพื่อเตรียมความพร้อมครับเรามองในแง่ร้ายไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเป็น depression เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของคลื่นลมแรงขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับซึ่งขณะนี้เราได้ประสานกับทางมหาดไทยทางกรมป้องกันภัยภัยไว้แล้วครับเมื่อตั้งแต่2 วันที่แล้วซึ่งทางนี้เท่าที่ทราบทางมหาดไทยก็ได้แจ้งให้ในพื้นที่เตรียมตัวนะครับส่วนเราก็ประกาศให้เรือเล็กในช่วงนี้จะต้องรีบกลับเข้าฝั่งนะครับเพราะว่าขณะนี้มันยังอยู่ตรงทะเลจีนใต้เรายังมีเวลาอีก 2-3 วันที่จะเอาเรือกลับเข้าฝั่งเพื่อหลบภัยความเสียหายจากกรณีที่เป็น depression ที่มาครับค่ะที่แจ้งให้เรือกลับเข้าฝั่งนี้เป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกทั้งหมดหรือเปล่าคะหรือว่าคลุมไปถึงช่วงฝั่งอื่นด้วยอะคะก็จะเป็นภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทั้งหมดนะครับรวมทั้งแถวภาคตะวันออกของเราด้วยคือแถวใกล้ๆแปดลำยวนด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะภาคใต้อย่างเดียวนะครับคือในทะเลในอ่าวไทยทั้งหมดจะต้องกลับเข้าฝั่งนะครับเพราะว่าคลื่นลมที่แรงมาในเวลามันขึ้นฝั่งแถวแปดลำยวนเนี่ยที่ลงจากแปดลำยวนมันก็จะแตะเข้าไปใกล้ภาคตะวันออกประเทศไทยเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงเรื่องของคลื่นลมแรงนะครับท่านอธิบดีครับถ้าเกิดว่าสอบถามนิดหนึ่งห่วงเวลาไหนครับที่ตอนนี้ชาวภาคใต้เองอาจจะต้องระวังแล้วนะครับช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหนครับครับอย่างที่บอกก็คือเราคาดว่าวันที่1เนี่ยมันจะขึ้นแถวแปดลำยวนนะครับแล้วก็วันที่2ต่อเช้าที่3เนี่ยมันน่าจะขึ้นฝั่งแถวชุมพรหรือประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับครับผมก็ตรงจุดนั้นเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ทางเรานะครับรวมทั้งประชาชนนี่จะต้องติดตามแล้วก็เตรียมตัวรับมือครับเพราะว่ากรณีที่ถ้าจะตีเลวร้ายว่ามันเป็น depression เนี่ยมันจะมีเรื่องของคลื่นลมแรงนอกจากนั้นมีลมแรงโชกเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ทางกรมอุตุทางมหาดไทยแล้วก็ทางปภ.เองก็มีเวลาเรียกได้ว่าประมาณ 2-3 วันในการที่จะเตือนภัยแล้วก็แจ้งให้แจ้งให้เรือเล็กเนี่ยกลับเข้ามาสู่ฝั่งเพื่อลดเรื่องผลกระทบความเสียหายนอกจากนี้มีการเตรียมการอะไรอีกคะที่เราสามารถสื่อสารบอกกับชาวบ้านได้ครับในขณะเดียวกันเราก็พยายามแจ้งเตือนไปโทษท่านเราพยายามเผยแพร่ข่าวเรื่องข่าวอากาศเนี่ยให้ประชาชนรับทราบให้มากที่สุดนะครับโดยแจ้งผ่านสื่อมวลชนแล้วก็ระบบสื่อสารทั้งหมดที่มีอยู่นะครับซึ่งขณะนี้ภาคอื่นโอเคอาจจะดูเหมือนโล่งๆเพราะว่าอากาศหนาวลงมานะครับแต่ภาคใต้ในช่วงที่เป็นฤดูฝนนี้จะต้องเป็นช่วงที่ต้องระวังอย่างมากในเรื่องของคลื่นลมแล้วก็เรื่องของน้ำท่วมนะครับ
อืม ภาคใต้นี่ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ใช่ไหมครับท่านภาคใต้เดือนที่ฝนตกหนักที่สุดของภาคใต้คือพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนเป็นเดือนที่ภาคใต้จะต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของดินโคลนถล่มเรื่องของฝนตกหนักนะครับรวมทั้งคลื่นลมแรงในอ่าวไทยนะครับแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ประชาชนชาวเรือส่วนหนึ่งอพยพกองเรือเรื่องอพยพกองเรือข้ามไปอยู่ฝั่งอันดามันบ้างแล้วนะครับก็ฝั่งนู้นคลื่นลมจะเบากว่าครับค่ะแล้วถ้าเป็น depression เกิดขึ้นจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็น depression เนี่ยเรื่องของน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันพื้นที่ไหนถ้ามีโอกาสเสี่ยงมากที่สุดนะครับท่านก็เป็นพื้นที่ที่ตัวพายุหรือตัวหย่อมความกดอากาศต่ำพวกนี้เคลื่อนผ่านนะครับก็คือตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ตอนล่างลงมาจนถึงนครศรีธรรมราชนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นตลอดตรงกลางของพื้นที่ภาคใต้เราจะเป็นแนวเขาหลวงของนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นแนวเขาที่สูงแล้วก็แรงปะทะจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นฝนที่ตกมาก็จะตกลงในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็จะไหลลงมาทางด้านริมทะเลนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ของชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชจะต้องระวังครับก็ตอนช่วงนี้นะคะตรวจสอบกับท่านอธิบดีวันชัยเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านคะสวัสดีครับท่านอธิบดีครับครับสวัสดีก็ถือว่าได้ความชัดเจนระดับหนึ่งเลยนะคะว่าตอนนี้ยังคงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่แต่ว่าการเตรียมพร้อมความรับมือของหน่วยงานทั้งกรมอุตุทั้งปภ.แล้วก็มหาดไทยเนี่ยเตรียมพร้อมในระดับสูงสุดคือเต็มว่าเป็นพายุ depression เลยคือก็ไม่มีโอกาสนะครับมีโอกาสเหมือนกันอย่างที่ท่านอธิบดีบอกตอนนี้แม้ว่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็มีโอกาสที่จะกำลังแรงขึ้นเป็นพายุ depression ซึ่งตอนนี้ก็มีการเตรียมการแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพายุ depression จริงนะครับ1-3 พฤศจิกายนนี้วันที่3จะเข้ามาก็คือเข้าก่อนที่ทางชุมพรประจวบนะครับยาวไปถึงนครศรีธรรมราชแล้วก็อาจจะเกิดพายุแล้วก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ต่างๆได้นะครับช่วงนี้นะคะฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดคือไม่ใช่แค่ภาคใต้นะคะแต่ว่าฝั่งตะวันออกทั้งแถบเลยตอนนี้เฝ้าระวังเรือเล็กก็ขอให้งดเดินเรือแล้วก็ให้ขึ้นฝั่งมาเพื่อความปลอดภัยนะคะซึ่งทางการเองก็ได้ทำการสื่อสารกับชาวบ้านกับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องด้วยโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับต้องติดตามข่าวสารนะครับเดือนนี้เลยกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับช่วงต้นพฤศจิกายนนี้ที่คาดว่าพายุลูกนี้อาจจะเข้ามานะครับถ้ากรณีที่เลวร้ายนะครับ